เข้าไลฟ์กันมาหรือยังคะแอบมีเพลงนิดนึงนะคะไม่มีใครอินโทรให้เรานั่น เราต้องอินโทรด้วยตัวเองเดี๋ยวขอแชร์ไลฟ์ก่อนนะคะระหว่างนี้ใครเข้ามาทักทายในนิดนึงนะจะได้รู้ว่าเสียงได้ยินไหมเคยมีรอบหนึ่งแบบเสียงแป๊กอะนะเสียงแป๊กจริงๆคือเสียงไม่ออกอะพูดไปจนเกือบจบไลฟ์อะนะคะเลยรอบนี้เลยต้องเช็คเสียงนิดนึงนะมาไลฟ์กันดึกนิดนึงนะคะพอดีเพิ่งเสร็จนู่นนั่นนี่นะคะแชร์ไปละนะคะใครเข้ามาทักทายนิดนึงนะคะวันนี้เรามาคุยกันต่อจากไลฟ์คราวที่แล้วค่ะคราวที่แล้วพูดถึงคำถามที่ควรใช้ในวิจัยเชิงคุณภาพรอบนี้เลยมาคำถามที่ควรใช้ในวิจัยเชิงปริมาณค่ะไปลองฟังกันดูค่ะ Marketing everywhere by not high. โอเคค่ะรอบนี้เป็นอีพิโซดที่6แล้วค่ะเราจะพูดถึงเรื่องของการตั้งคำถามในวิจัยเชิงปริมาณนะคะว่าตั้งคำถามแบบไหนนะคะนี่อยากจะบอกว่าวิจัยเชิงปริมาณเราซีเรียสยิ่งกว่าวิจัยเชิงคุณภาพอีกนะคะเหมือนที่ย้ำแล้วย้ำอีกค่ะว่าวิจัยเชิงปริมาณพอแบบสอบถามมันออกไปแล้วมันออกไปเลยนึกออกไหมเรารู้สึกว่ามันถามไม่เคลียร์เนาะถามแล้วเขาไม่เข้าใจนะจะเอาไปแก้อีกก็แก้ไม่ได้สิ่งเดียวที่ช่วยเราได้คือการทดลองในกลุ่มเล็กก่อนที่จะเก็บกลุ่มใหญ่จริงอันนี้อาจจะช่วยได้ว่าบางคำถามไหนที่มันไม่เคลียร์นะคะแต่ถ้ากลุ่มเล็กเราเนี่ยเขาไม่หือไม่เอือเนาะบางทีไปเก็บกลุ่มใหญ่ปรากฏว่าที่ถามเนี่ยคำถามเราเนี่ยเขาไม่เข้าใจขึ้นมามันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะไม่เหมือนวิจัยเชิงคุณภาพเราสังเกตได้จากการตอบคำถามของเขาได้เลยว่าคำถามเราดีหรือไม่ดีนะคะเขาเต็มใจตอบไหมหรือเขาทำท่างงแล้วก็ตอบได้ไม่ชัดอย่างเงี้ยเรารู้ได้เลยดังนั้นวิจัยเชิงคุณภาพจะช่วยให้เราปรับแก้คำถามได้ค่อนข้างเร็วกว่าบางทีปรับในฟิลได้นะคะแต่ก่อนจะออกก็เช่นเดียวกันมีขั้นตอนในการทดลองใช้หรือขั้นตอนในการตรวจความตรงเช่นเดียวกับวิจัยเชิงปริมาณนะคะเดี๋ยวลองมาดูค่ะเอา common sense ก่อนนะคำถามไหนที่ไม่ควรใช้สำหรับการวิจัยเชิงปริมาณนะคะเราจะได้แบบไม่ทำผิดตั้งแต่ต้นนะคะ คือเป็นไรก็ไม่รู้ว่าเวลาจะไลฟ์ที่ไรนะแมวมันจะมาทุกทีเลยไม่รู้อะไรคืออยู่เฉยๆนะตัวเองจะนั่งทำงานอยู่นะมันจะไม่มายุ่ง แต่ไลฟ์ที่ไรมันจะมีส่วนร่วมนะมันเป็นแมวแบบชอบออกอากาศอ่ะ นะนี่แมวแล้วค่ะแมวแล้วนะเช่นเดียวกับวิจัยเชิงคุณภาพทบทวนให้ฟังก่อนนะคะนะ5คำถามที่ไม่ควรใช้ในวิจัยเชิงคุณภาพก็จะไม่เอามาใช้ในวิจัยเชิงปริมาณเหมือนกันนะคะอย่างแรกคือคำถามชี้นำค่ะชี้นำคืออะไรเราสรุปไปแล้วล่ะเราสรุปไปแล้วว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่ว่านะบริษัทของท่านให้ความยุติธรรมกับพนักงานนะคะอันนี้เราสรุปไปแล้วถ้าเป็นเชิงปริมาณก็คือว่าบริษัทของท่านให้ความยุติธรรมกับพนักงานมากน้อยเพียงไรนี่คือเราสรุปไปแล้วเห็นไหมคะมันจะมาเห็นไหมคือไลฟ์ทีไรนะไอ้นี่มันจะมาทุกทีเลยอะขอฟ้องคือแบบออกอากาศตลอด นะคะ2ค่ะนะคะคำถามที่ไม่ควรใช้คำถามที่ไม่ชัดเจนค่ะนึกสภาพออกไหมคะมันไม่ชัดเจนยังไงบางทีเราถามไปเลยอะสิ่งที่เราสนใจอะก็เอามาถามเลยท่านคิดว่าบริษัทของท่านมีธรรมาภิบาลมากน้อยแค่ไหนไอ้คำมาภิบาลนี่ยังเกาหัวแกกๆอยู่เลยคนตอบคืออะไรวะนะนึกออกไหมคะบางทีเอาสิ่งที่มันเป็นนามธรรมมาถามเขาเลยนะคะหรือร้ายกว่านั้นนะบางคนอยากรู้ว่าธรรมาภิบาลส่งผลต่อการทำงานส่งผลต่อผลการปฏิบัติงานของพนักงานหรือไม่คือชื่อหัวข้อวิจัยเป็นอย่างเงี้ยธรรมาภิบาลที่ส่งผลต่อผลการปฏิบัติงานของพนักงานเอาอย่างนั้นแหละค่ะมาถามทางดุ้นค่ะท่านมีความคิดเห็นว่าธรรมาภิบาลส่งผลต่อผลการปฏิบัติงานของท่านมากน้อยเพียงใดคือให้เขาทำสถิติเชิงอนุมานให้เราเสร็จเลยด้วยการตอบคำถามนี้อันนี้ไม่ได้ค่ะถือว่าไม่ชัดเจนเอาสิ่งที่สนใจมาตอบให้เขาเป็น SPSS ไปได้นะคะวิเคราะห์การส่งผลเลยนะคะแล้วให้ตอบเป็นสเกล
1-5อันนี้ที่พูดมาเห็นคำๆอย่างเงี้ยบ่อยค่ะนักศึกษาทำบ่อยนะคะปัจจัยท่านคิดว่าปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ส่งผลต่อการซื้อของท่านมากน้อยเพียงใดอย่างเงี้ยถามแบบนี้บ่อยมากค่ะนี่บอกว่าอย่างนี้ไม่ได้เขาไม่รู้นะคะบางอย่างเหมือนสตีฟจ็อบส์บอกอ่ะ it's not a job of customer to know what they want หรือ what they feel ค่ะนะคะเราเป็นนักวิจัยเราทำหน้าที่หานะดังนั้นอย่าเอาสิ่งที่สนใจมาโยนให้เขาตอบหรือเอาภาระของเราที่ต้องวิเคราะห์หาความจริงมาให้เขาบอกเลยว่าเขาคิดยังไงค่ะแน่นอนคนเราตอบมาก็มีทั้งความอคตินะคะมีทั้งความแบบตอบเอาใจไปหน่อยมีผลก็มีผลเขาศึกษาเรื่องการมีผลแล้วก็ตอบมีผลไปละกันอย่างนี้ค่ะนะคะไม่ได้ค่ะปกติเราต้องวิเคราะห์แยกกันแล้วเราก็จะมาดูระดับความมากน้อยแล้วก็เอามาทำสถิติเชิงอนุมานซึ่งกันและกันนะนะคะทำ regression ทำอะไรก็ทำไปนะคะนะไม่ใช่เป็นภาระของเขาที่เขาจะต้องตอบว่ามันส่งผลกับเขาหรือเปล่านะอันที่3ค่ะเช่นเดียวกับวิจัยเชิงคุณภาพอย่าถามคำถามที่เขาต้องคิดเยอะคิดเยอะคิดแยะอันนี้เจอจริงๆนะลูกศิษย์ถามว่าอะไรถามบอกว่าท่านคิดว่ารายจ่ายเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ของท่านคือนึกออกไหมแค่นึกถึงรายจ่ายต่อเดือนเราเท่าไหร่แล้วรายได้เราต่อเดือนเท่าไหร่รายได้อาจจะไม่คิดเยอะเนาะรายจ่ายเนี่ยคิดเยอะบางทีเราไม่ได้แทร็กไว้ยังต้องมาหารเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ยายนี่อีกโอ้โหมันต้องคิดเยอะค่ะอย่าทำแบบนั้นนะคะอย่าทำแบบนั้นนะคะพยายามถามให้เขาไม่ต้องคิดอะไรเยอะๆนะไม่ต้องมาคิดเลขนะต้องเอาเครื่องคิดเลขมากดอะไรเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้นนะคะหรือคำถามที่นำให้เคืองค่ะนะคะเนาะอย่างใครเข้ามาแล้วเนี่ยอาจารย์ตรีอาจจะรอเล่นสักหน่อยนะคะนะท่านมีการทุบตีภรรยานะต่อเดือนสักกี่ครั้งให้ตอบเนี่ยคือคำถามที่มันพิพากษาเขาไปแล้วตัดสินเขาไปแล้วนะคะเนี่ยพูดไปแล้วในอีพิโซดที่แล้วใครยังไม่ฟังไปฟังนะคะอีพิโซด5บอกว่าตัวแปรที่มันเป็นเชิงลบนะคะนะอย่าเอาไปใส่ในข้อคำถามแล้วสรุปว่าเขาทำนะคะท่านมีการทิ้งขยะไม่ลงถังมากน้อยเพียงใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะต้องระวังนิดนึงมันอาจจะทำให้เคืองนะคะนะแล้วเช่นเดียวกันตัวแปรที่มันเป็นเชิงบวกต้องระวังค่ะเวลาตอบเนี่ยเขาจะอยากดูดีขึ้นมาเลยนะคะท่านคิดว่าท่านมีการป้องสุขอนามัยในการดูแลตัวเองในช่วงโควิดอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเป็นคำถามที่ใครๆก็ต้องตอบว่าท่านสุขอนามัยตอบให้ดูดียิ่งลองนึกภาพออกไหมคะถ้าคนถามเนี่ยเป็นการถามแบบเผชิญหน้านะคะถึงแม้เชิงปริมาณก็ถามเผชิญหน้านึกออกไหมเชิงคุณภาพนี่เผชิญหน้าอยู่แล้วเชิงปริมาณบางทีเราก็เอาแบบสอบถามไปแล้วก็ถามแล้วก็ติ๊กค่ะนะคะเป็นสาวสวยๆน่ารักนะคะแบบหลายๆคนในที่นี้นะคะแน่นอนเขาต้องตอบอยากให้ดูดีนะคะดังนั้นเช่นเดียวกับวิจัยเชิงคุณภาพค่ะ5คำถามนี้ต้องระวังว่าเราจะถามยังไงนะคะนี่มักจะแนะนำค่ะคำถามบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นคำถามที่เรารู้ว่าเป็นตัวแปรเชิงลบนะคะถ้าเป็นวิจัยเชิงคุณภาพเราก็จะมีการเกริ่นนำนะคะว่าอันนี้เช่นเดียวกับคนทั่วไปมันต้องเคยมีความทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจึงเกริ่นนำได้ด้วยการสื่อสารได้นะคะถ้าเป็นเชิงปริมาณเนี่ยบางทีเราต้องหาวิธีค่ะอาจจะต้องเกริ่นนำด้วยตัวอักษรแล้วก็พยายามให้เขาตอบเองนะคะตอบด้วยตัวเองเป็นเซลฟ์แอดมินิสเตอร์นะคะคือเขาตอบเองไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นอาจจะเกริ่นด้วยว่าข้อมูลนี้เก็บเป็นความลับใช้เพื่อการวิจัยเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อทำให้มันออเทนติกมากขึ้นเขากล้าจะตอบมากขึ้นข้อที่5ก็เช่นเดียวกันเหมือนกันเลยค่ะให้เขาออเทนติกมากขึ้นนะคะอาจจะต้องมีการเกริ่นนำนะคะอยากให้ท่านตอบตามความเป็นจริงนะคะโดยข้อมูลนี้เราเก็บเป็นความลับไม่ได้เปิดเผยที่ไหนไม่มีการเปิดเผยตัวตนนะคะอะไรแบบนี้นะคะแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้เรามีจริยธรรมในการวิจัยนึกออกไหมคะมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งเลยเน้นพวกเราเลยค่ะอีกหน่อยนักวิจัยทุกคนต้องส่ง Ethics Committee คือจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์คำถามทางสังคมศาสตร์บางคนบอกเฮ้ยเราไม่ได้ทดลองยานะเราไม่ได้ฉีดยาให้ใครเราไม่ได้ทำร้ายร่างกายใครทำไมเราจะต้องถูกประเมินตกในจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ด้วยหรอมีโอกาสถ้าคุณทำสิ่งที่เรียกว่าดูฮาร์มค่ะทำให้เขาเกิดอันตรายนี้ไม่ใช่แค่ร่างกายจิตใจค่ะดังนั้นคำถามบางอย่างเราถามแล้วทำให้เกิดบาดแผลในจิตใจของเขาอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเข้าข่ายข้อ4ด้วยนะคะต้องระวังนะดังนั้นเรามาดูตัวอย่างคำถามดีกว่านะคะใครเข้ามาทักทายนิดนึงนะคะจะได้รู้ว่าเจอใครบ้างนะนี่ค่ะความคลุมเครือ
ความไม่ชัดเจนนะคะคือเกิดจากอะไรเกิดจากคำนามธรรมค่ะซึ่งต้องระมัดระวังค่ะคำที่มันเป็นนามธรรมคำที่ต้องใช้ judgment นะคะแล้วก็ judgment เธอ judgment ฉันไม่เหมือนกันแล้วลองคิดดูเราตอบแบบสอบถามเชิงปริมาณ judgment 400 500 คนไม่เหมือนกันค่ะพยายามให้ judgment มันต่างกันน้อยที่สุดมันเป็นความโชคร้ายของพวกเราค่ะชาวธุรกิจชาวสังคมศาสตร์ชาวรัฐศาสตร์ทั้งหลายที่เป็นเครือสังคมศาสตร์ค่ะคือตัววัดเราเป็นนามธรรมค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความภักดีความพึงพอใจนะคะธรรมาภิบาลความขัดแย้งทางการเมืองเห็นไหมเป็นเรื่องที่อยู่ภายในจิตใจทั้งนั้นเลยค่ะพยายามใช้คำที่มันเป็นเชิงพฤติกรรมให้มากๆเพื่อเราค่อยมาแปลกลับเป็นนามธรรมค่ะเพื่อที่ทำให้ตรงนี้มันหลีกเลี่ยงการแปลความของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะคำนามธรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะแค่ความรักนึกออกไหมรักของแต่ละคนไม่เหมือนกันน่ะนะยังรักแมวอย่างเงี้ยนะคะบางคนรักแมวคือนอนด้วยกันน่ะนะต้องอาบน้ำให้ทุกวันบางคนรักแมวคือแค่มีอาหารให้กินให้มันกินพอแล้วนะคะบางคนรักแมวคือต้องเอาไปไหนด้วยกันตลอดนะคะความรักไม่เหมือนกันเลยค่ะเป็นนามธรรมจริงๆดังนั้นเวลาเราเอาตรงนี้ค่ะมาวัดนะคะต้องระวังนะคะว่ามันจะไม่เหมือนกันค่ะวัดดีค่ะพี่สุจีนแมวชื่อสลิดค่ะนะตามสีเลยตามสีนะคะเป็นแมวชอบไลฟ์มากมันจะมาเวลาเน็ตไลฟ์ค่ะนะคะเดี๋ยวนี้มีตัวอย่างคำถามค่ะทุกคนนะเห็นไหมทำง่ายๆที่เราไม่คิดว่านามธรรมท่านคิดว่าปัจจุบันบริษัทให้ความสำคัญกับพนักงานมากน้อยเพียงใดแล้วเราก็มีช้อยส์ถูกไหมคะให้ความสำคัญไม่ให้ความสำคัญหรือมากน้อยเพียงใด1 ถึง 5นะจากไม่ให้ความสำคัญให้ความสำคัญอะไรอย่างเงี้ยให้ความสำคัญมากให้ความสำคัญน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วนึกออกไหมคะคำว่าความสำคัญให้ความสำคัญน่ะเราแปลไม่เหมือนกันละนะคะบางคนให้ความสำคัญคือแค่มีเงินเดือนให้ฉันทุกเดือนฉันถือว่าโอเคแล้วนี่คือให้ความสำคัญอย่ามาเยอะบางคนให้ความสำคัญคืออะไรความสำคัญคือต้องมีการคุยกันนะคะหัวหน้าต้องคุยกับลูกน้องนะคะมีเวลามีประกาศอะไรทุกคนต้องได้รู้พร้อมกันนะคะโอ้โหแบบสตริกมากเรื่องนี้การให้ความสำคัญนะคะแล้วพนักงานต้อง come first นะคะไม่ใช่ว่าเจ้านายกินอีกที่หนึ่งนะคะพนักงานกินคาเฟ่เทเรียอีกที่หนึ่งเฮ้ยมันเหมือนมันไม่ให้ความสำคัญของพนักงานอย่างเงี้ยนะดังนั้นความสำคัญแต่ไม่เหมือนกันเลยอะนะดังนั้นมันเป็นคำที่นามธรรมไปค่ะในความรู้สึกนี้นะมันจะคลุมเครือแล้วมันไม่ชัดเจนค่ะนะคะดังนั้นเวลาบอกรักใครนะคะต้องบอกนะคะคำว่ารักนี่เป็นนามธรรมถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะถามกลับนะช่วยแปลหน่อยรักของเธอคืออะไรนะคือเธอจะโทรหาฉันเช้าเย็นนะคะเธอจะให้ของขวัญฉันหรือเธอจะอะไรนะคะเพราะความว่ารักของเธอกับฉันอาจจะไม่เหมือนกันเป็นนามธรรมนะมาเข้าเรื่องนี้ได้อย่างไรนะต่อค่ะแน่นอนค่ะนะเหมือนที่เนบอกแล้วอย่าเอาภาระนะคะในการทำ regression ไปให้คนตอบแบบสอบถาม อย่าเอาภาระการทำ correlation ไปให้คนตอบแบบสอบถามนึกออกไหมคะท่านเห็นว่าการเพิ่มกฎระเบียบมีผลกระทบยังไงต่อลูกค้านึกออกไหมนะนี่คือการเอาให้เขาแบบสรุปผลเลยว่ามีผลกระทบยังไงต่อลูกค้าในฐานะที่เขาเป็นพนักงานวิธีถามแบบนี้นะคะพี่สุจินโอ้โหต้องแปลเราไม่ใช่แปลค่ะใช้ภาษาที่แบบคิดว่าทุกคนจะใช้ judgment น้อยที่สุดค่ะ นะคะนะแล้วก็การเพิ่มกฎระเบียบอันนี้ด่วนสรุปไปนิดนึงนะคะจริงๆต้องให้เขามีคำถามนึงก่อนเหมือนการวิจัยเชิงคุณภาพเลยได้บอกแล้วจงแยกอย่าเพิ่งด่วนสรุปแยกก่อนนะคะถ้าเป็นวิจัยเชิงคุณภาพคือท่านคิดเห็นว่ากฎระเบียบของอุตสาหกรรมการบินเป็นอย่างไรเล่าให้ฟังหน่อยแล้วก็บอกว่าแล้วสิ่งที่ท่านเห็นว่าแล้วเขาจะบอกเองว่าซ้ายหรือขวาเพิ่มสตริกหรือมันไม่สตริกแล้วหลังจากนั้นก็บอกเราก็ถามเขาว่าถามต่อค่ะว่าสิ่งที่คิดว่ามันสตริกเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรไหมต่อใครอย่างเงี้ยถ้าเป็นคุณภาพเราจะเปิดกว้างเลยค่ะเราจะไม่รีบสรุปด้วยนะว่าต่อลูกค้าต่อใครบ้างนะคะแต่พอเป็นวิจัยเชิงปริมาณเช่นเดียวกันหลักการเดียวกันเลยค่ะอย่ารีบนะอย่ารีบด่วน นะให้เขาประเมินก่อนกฎระเบียบของบริษัทนะคะมากน้อยเพียงใดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะกฎระเบียบนะคะมีผลกระทบ
ด้านไหนบ้างต่อลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะและให้เขาประเมินมากน้อยแค่ไหนผลกระทบมากหรือน้อยมีทั้ง2ด้านด้วยนะคะมากหรือน้อยนะคะหรือไม่มีนะคะนึกออกไหมคะเราจะเป็นสเกลแบบอาจจะเป็นลิกเกิดสเกลนะคนแบบนักวิจัยไทยเราชอบมากลิกเกิดสเกล5 point ลิกเกิดสเกลเนี่ยชอบมากๆนะคะตั้งแต่มากที่สุดมากปานกลางน้อยที่สุดนะคะนะดังนั้นเนี่ยเราจะถามทีละขั้นค่ะนะคะอย่ายกภาระในการทำ legation ไปให้คนตอบแบบสอบถามค่ะนะหลายคนตั้งหัวข้อไว้อย่างดีเลยนะคะปัจจัยส่วนผสมการตลาดที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อนะคะแต่เวลาวัดไม่ได้วัดแยกปัจจัยส่วนผสมการตลาดอันนึงการตัดสินใจซื้ออันนึงแล้วเอามาทำ legation กันนี่คือแบบที่ถูกต้องแต่นักศึกษาที่ทำผิดส่วนใหญ่ชอบยังไงรู้ไหมคะท่านคิดว่าปัจจัยผลิตภัณฑ์ส่งผลต่อการตัดสินใจท่านคิดว่าปัจจัยส่วนผสมการตลาดต่อไปนี้ส่งผลต่อการตัดสินใจของซื้อของท่านมากน้อยเพียงใดแล้วก็ปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์นะคะให้เรทนะคะตั้งแต่ส่งผลมากที่สุด5ไปจนถึงส่งผลน้อยที่สุด1อย่างนี้นี่คือยกภาระการรีเกชั่นไปให้เขาแล้วค่ะให้เขาเรทเลยว่ามันส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อชั้นแค่ไหนนะคะไม่ควรค่ะไม่ควรเราควรจะ regression ด้วยตัวเองเราวัด2ตัวแปรแยกกันแล้วจับ regression ค่ะอันนี้จะลดอคติได้มากกว่าไม่งั้นมันจะมีอารมณ์แบบคนตอบแบบสอบถามอยากรู้เรื่องส่งผลใช่ไหมฉันให้เลยส่งผลมากแล้วคนไทยชอบตอบ4ค่ะส่งผลมากให้หมดเลยแล้วคุณก็สรุปเลยค่ะว่าปัจจัยส่วนผสมการตลาดเครื่องสำอางอาหารเสริมตัวนี้ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อมากแล้วก็ไม่มีความแตกต่างกันด้วยนะคะไม่ได้อะไรเลยค่ะ ดังนั้นจงทำแยกกันอย่าด่วนสรุปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นหัวข้อวิจัยที่สำคัญไม่จำเป็นต้องรีบค่ะนะคะไม่ต้องรีบนะคะเราทำให้มันชัดเจนดีกว่าแล้วอีกอันนึงค่ะเนี่ยนะเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูค่ะนะคะอันนี้เห็นคนโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวไว้ว่าแบบนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเลยเอามาให้พวกเราดูค่ะแบบนี้เขาเรียกว่าคำถามอาจจะโอเคนะคะแต่จริงๆคำถามนี้ก็เห็นไหมคะ regression อีกแล้ว ราคามีผลต่อการตัดสินใจซื้อหรือไม่นะถ้าเป็นวิจัยปริญญาโทเนี่ยจะถือว่าไม่ผ่าน นะคะนะแต่อาจจะถามได้ราคามีความสำคัญในความคิดของท่านมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่อันนี้สิ่งที่เด่นชัดเลยคือสเกลเอียงค่ะสเกลเอียงเห็นไหมคะมีแต่เรื่องสำคัญหมดเลยแล้วไม่สำคัญมีข้อเดียวนะคะเรียกว่าสเกลเอียงอย่าใช้สเกลเอียงนะคะมีลูกศิษย์ทำแบบนี้เหมือนกันใช้สเกลเอียงแล้วก็มีคือแบบว่าหนักไปทางด้านหนึ่งด้านบวกด้านลบมีนิดเดียวหรือหนักไปทางด้านลบด้านบวกมีนิดเดียวสเกลไม่สมมาตรค่ะไม่แนะนำนะคะต้องทำสเกลให้สมมาตรในการวิจัยเชิงปริมาณเนาะนะคะถ้าเกิดว่าจะเป็นสเกล2ขั้วนะคะก็ให้มันแบบ2ขั้วที่สมมาตรกันหรือคำเหมือนกันค่ะคำที่ใช้เนาะนะคะบางคนใช้สิ่งที่เรียกว่า semantic scale คือสเกลที่มัน2ขั้วที่ต่างกันนะคะท่านมีความคิดเห็นกับการเลี้ยงสัตว์อย่างไรอย่างเงี้ยอีกฝั่งหนึ่งนี่คือเกลียดอีกฝั่งหนึ่งคือชอบบางทีเกลียดกับชอบมันอาจจะเป็นคำที่ไม่สมมาตรกันก็ได้เกลียดอีกฝั่งหนึ่งควรจะเป็นอะไรคะ ต้องถามพวกเราค่ะ เกลียดกับชอบมันสมมาตรกันไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือให้ท่านประเมินบุคลิกของท่านนะระหว่างสวยงามนะกับเขาเรียกอะไรดีขี้เหร่อะไรเงี้ยมันสมมาตรกันไหมคำ2คำอันนี้ก็ต้องเวทนะคะในแง่ของสเกลนะบางคนบอกขี้เหร่แรงไปไม่เอานะฟังดูแล้วเหมือนฉันนำให้เคืองที่ตรงสเกลวัดนี่แหละนะคะดังนั้นต้องระวังค่ะนอกจากระวังเรื่องคำถามแล้วนะคะเชิงปริมาณต้องระวังเรื่องตัววัดด้วยค่ะตัววัดเอาให้สมดุลนะคะตัววัดเอาให้พอๆกันนะคะจะใช้แบบลิกเกิดสเกลก็ได้นะคะคำว่าลิกเกิดสเกลก็คือทำเป็นสเกลนะคะแล้วก็ใส่แองคอร์ค่ะคือใส่เขาเรียกว่าใส่คำว่าแองคอร์คือเหมือนคล้ายๆสมอเรือนะคะก็คือเกี่ยวไว้กับคำนะคะอย่างที่บอกค่ะเราเป็นวิจัยทางสังคมศาสตร์เราเป็นนามธรรมตัววัดมันเป็นเจตคติทัศนคติเราพยายามให้ทำให้เป็นเชิงปริมาณโดยการที่เราเอาคำนี่แหละมาเกี่ยวกับตัวเลข
นะ1 2 3 4 5อย่างเงี้ยเอามาเกี่ยวไว้เพื่อทำให้สิ่งที่เขาคิดประเมินมาเป็นตัวเลขได้นะคะถ้ายกตัวอย่างเทียบกับการแพทย์คือเพนสกอร์ค่ะตัววัดความเจ็บปวดค่ะนะคะเขาก็จะทำเป็นรูปหน้าคนตั้งแต่หน้าหงิกนะหน้าหงิกไปจนถึงหน้ายิ้มเลยค่ะแล้วก็ให้เป็นตั้งแต่1 ถึง 10แล้วก็ให้คนไข้เลื่อนเอาว่าอยู่ระหว่างไหนระหว่างหน้าหงิกกับหน้ายิ้มค่ะนะคะนี่เหมือนกันนี่คือเรียกว่าสิ่งที่เป็นเจตนาคติเป็นความรู้สึกเป็นอารมณ์เป็นทัศนคติเราต้องพยายามใส่สเกลเพราะว่าเราอยากจะทำเชิงปริมาณค่ะนะคะดังนั้นจริงๆเนี่ยจะชอบคอมเมนต์ว่าเวลานักศึกษาส่วนตัวนะเฉพาะนักศึกษาที่เป็นลูกศิษย์นะคะจะบอกว่าพยายามใส่ตัวเลขไปเถอะอาจารย์ชอบ นะเพราะมันทำให้รู้สึกว่าคนตอบเขาได้เห็นตัวเลขอะว่าไอ้มากที่สุดของเขาคือเขาให้5นะพยายามให้แบบสอบถามมีตัวเลขเกี่ยวเข้าไว้เหอะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบเหมือนคิดอะไรเป็นตัวเลขเพื่อตอบเราอะนะคะเพราะเรากำลังทำเชิงปริมาณเราพยายามวัดสิ่งที่มันวัดไม่ได้นะคะแต่มันก็พอวัดได้เหมือนกันหมอยังวัดความเจ็บปวด 1-10 ได้เราก็อยากจะวัดเรื่องของความสำคัญ 1-10 นะคะความจงรักภักดีนะคะ 1-10 แต่เราก็ต้องมาแตกคำเป็นคำถามย่อยๆที่เขาเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นค่ะมีคำถามถามได้เลยนะคะพี่สุจินบอกต้องแปลขนาดนี้เลยเหรอ นะแล้วก็สิ่งหนึ่งนะคะอย่างที่บอกค่ะนะว่าพยายามอย่ายกภาระนะคะการมีผลส่งผลสัมพันธ์ให้เขาคิดนะคะพยายามแยกคำถามแล้วเราเอามาใช้สถิติในการวัดความสัมพันธ์กับวัดการส่งผลนะคะนึกถึงภาพสถิติออกไหมคะนี่เล่าแบบภาษาบ้านๆเลยค่ะคือสมมติว่าเราจะวัดเรื่องปัจจัยราคาส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อเราวัดปัจจัยราคาด้วยกลุ่มคำถามกลุ่มหนึ่งค่ะท่านคิดเห็นยังไงกับท่านให้ความสำคัญกับราคาในระดับใดนะคะอันนี้ก็กลุ่มคำถามหนึ่งแล้วการตัดสินใจซื้ออีกกลุ่มคำถามหนึ่งนะคะเสร็จแล้วถ้ามันเคลื่อนที่ไปด้วยกันนะคะให้ความสำคัญกับราคามากการตัดสินใจซื้อมากอันนี้ก็แนวโน้มมันจะสัมพันธ์กันหรือมันจะส่งผลกันแต่ถ้าราคาขึ้นเยอะแต่การตัดสินใจซื้อไม่เปลี่ยนแปลงเลยอาจจะไม่ส่งผลไม่สัมพันธ์กันเนี่ยค่ะเราจะวัดสิ่งนี้แยกกันแล้วเราใช้สถิติในการตรวจสอบการส่งผลหรือการสัมพันธ์นะคะคุมเครืออีกแล้ว คุมเครือคำไหนคะพี่สุจินบอกหลายคำที่ต้องแปลนี่เป็นคำง่ายๆที่ก็ต้องแปลเหมือนกันคำไหนคะเยอะเลยอะเป็นประจำนานๆครั้งแทบจะไม่ได้ใช้ไม่เคยนี่ไม่คุมเครือค่ะไม่เคยคือไม่เคยแต่เป็นประจำของเนกับประจำของคนอื่นเหมือนกันหรือเปล่านะคะเหมือนกันไหมนะคะนานๆครั้งนะของคนเนกับคนอื่นเหมือนกันไหมนานๆครั้งใช้บัตรเครดิตเนี่ยอาจจะวันละครั้งนะของพี่สุจินอาจจะแบบอาทิตย์ละครั้งนะคะของคุณอาชิตยาหรือคนอื่นอาจจะเดือนละครั้งนะคะนานๆครั้งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะนะคะดังนั้นเวลาถามอันเนี้ยต้องระวังค่ะอันนี้เขาเรียกว่าคำว่าคลุมเครือและไม่ชัดเจนนะคะคลุมเครือและไม่ชัดเจนนะคะเปลี่ยนให้มันชัดค่ะพี่สุจินบอกไม่ได้ใช้นะคะเปลี่ยนให้มันชัดแบบนี้ค่ะนะคะเนาะเป็นจำนวนครั้งเลยเป็นจำนวนครั้งเลยนะคะจะได้ชัดไปเลยนะอย่างที่ได้บอกให้เขาใช้ความคิดในการแปลความให้น้อยที่สุดนะคะสามารถตอบได้เลยแล้วก็อะไรถ้ามันเป็นพฤติกรรมได้ยิ่งดีนะคะเพราะมันคือสิ่งที่เราจะบอกว่า behavior มัน predict นะคะสิ่งที่อยู่ข้างในอ่ะมันเป็นทฤษฎีภูเขาน้ำแข็งอยู่แล้วเนาะสิ่งที่เราเห็นออกมาเป็น behavior หรือเป็นพฤติกรรมเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะ reflect สิ่งที่เขาอยู่ข้างในตัวเขาว่าเขาคิดยังไงนะคะแต่มันมองเห็นได้ง่ายกว่ามันตอบได้ง่ายกว่าทีนี้เรื่องที่ต้องระวังอีกเหมือนกันนะคะก็คือไอ้ตัวเลขเนี่ยเวลาเราใส่ตัวเลขเนี่ยระวังนะคะมันจะมีกฎการทำตัววัดเชิงปริมาณอยู่คือกฎนี้เขาเรียกว่าตัวเลขมันต้องไม่ซ้ำกันนะคะบางทีนักศึกษาบางคนก็เผลอเนาะ10-15นะอันนี้ก็มีเผลออีกนะ10-15มากกว่า15ครั้งแล้ว15ให้ตอบตรงไหนตอบ10-15หรือมากกว่า15ครั้งนะคะเนาะ
จะยังไงนะคะคนเก่งเลขอาจจะบอกว่าต้องมากกว่าเราเท่ากับ นะ5 ถึง 9 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ซ้ำกับ10 ถึง 14อันนี้ถือว่าใช้ได้นะคะดังนั้นต้องระวังเรื่องการโอเวอร์แลปนะคะระวังเรื่องการโอเวอร์แลปนะคะนี่เจอบ่อยค่ะบางทีแบบสอบถามเนาะสถานภาพสมรสอย่างเงี้ยนะคะโสดนะแต่งงานม่ายอันนึงหย่าร้างอันนึงนะคะแยกกันอยู่อันนึงนะคะนะบางทีก็จะมีคำถามค่ะเอ๊ะนะถ้าเขาหย่าร้างแล้วเขาแยกกันอยู่ด้วยเขาจะตอบช่องไหนดีวะนะนึกออกไหมนะนี่เขาเรียกมีความกำกวมนะคะวิธีแก้ก็คือเอามารวมกันเลยแล้วกันนะโสดม่ายหย่าร้างมารวมกันเลยอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ต้องระวังในแง่ตัววัดค่ะเขาเรียกตัววัดที่มันมีการคลุมเครือแล้วก็มีการแบบทับกันอะโอเวอร์แลปนะคะหรือต้องระวังอีกทีนึงบางทีตัววัดมันไม่มีช่องให้เขาตอบก็มีเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เจอบ่อยในฐานะที่ตัวเองเป็นพนักงานมหาลัยเนาะเหมือนพี่สุจินหรือเปล่าเป็นพนักงานมหาลัยนะเวลาไปตอบแบบสอบถามอ่ะเขามีพนักงานของมหาลัยเนี่ยมันเป็นเหมือนพนักงานของรัฐนะแต่แบบสอบถามมีข้าราชการนะมีรัฐวิสาหกิจนะมีพนักงานเอกชนนะเจ้าของกิจการนะอาชีพอิสระนะเฮ้ยพนักงานของรัฐอยู่ช่องไหนอะอันนี้เขาเรียกว่าไม่มีช่องให้ตอบค่ะอันนี้แบบสอบถามแบบนี้ก็ไม่โอนะคะไม่มีช่องให้ตอบแล้วคือยังไงอะตอบเราก็ตอบมั่วบางทีก็ตอบรัฐวิสาหกิจมั่งตึกบางทีก็ข้าราชการมั่งแต่ความจริงเราเป็นพนักงานของรัฐน่ะอยู่ตรงไหนดีนะคะอันนี้ก็เรียกว่าไม่ครอบคลุมค่ะดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังคือตัววัดต้องไม่โอเวอร์แลปคือไม่ไปซ้ำกันจนเขาตอบได้มากกว่า1ข้อแล้วขณะเดียวกันต้องมีช่องให้เขาตอบนะคะอื่นๆจริงๆอยากจะบอกงี้ค่ะถ้าเวลาที่เราทดลองช่วงทดลองแบบสอบถามนะคะถ้าเกิดเราเจอว่าคนที่ไม่มีช่องให้ตอบแบบนี้ถ้ามันน้อยไม่เป็นไรไปอยู่อื่นๆเราสร้างช่องอื่นๆได้แต่ถ้าอื่นๆนี่มันเยอะมันเริ่มเป็นประเด็นต้องคิดนะคะเพราะว่าเชิงปริมาณเราไม่ชอบให้มีอื่นๆเยอะๆค่ะเพราะอื่นๆเยอะๆคือคุณแปลความไม่ได้เลยนะคะอันนี้ไม่ดีกระทั่งเพศเดี๋ยวนี้เขายังเพิ่มแบบช่องที่แบบหลากหลายทางเพศไบนารีเลยค่ะเพราะมันเริ่มเยอะไงคะเขาไม่อยากให้อยู่ช่องอื่นมันก็ไม่มีมีนิ่งแล้วถ้าไอช่องอื่นมันเกิดเยอะกว่าบางช่องบางตัววัดขึ้นมาปุ๊บแสดงว่าอื่นนี่เริ่มมีความหมายสำคัญละแต่เราไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรเพราะเราไปทิ้งมันไว้กับอื่นๆนะคะดังนั้นก็ aware ตรงนี้ตอนที่เราทำ pilot test ก็คือทำกรุ๊ปเล็กแล้วลองเทสเครื่องมือของเรานะคะทีนี้บางคนก็หัวหมอนะบอกอื่นๆแล้วโปรดระบุ อันนี้ก็จะเตือนเหมือนกันค่ะไอ้โปรดระบุเนี่ยเท่ากับว่าเราตามใจเขาในการระบุอยากจะระบุอะไรก็ได้ค่ะแล้วบางคนก็ไม่ระบุก็มีนะคะเนื่องจากความที่เป็นเครื่องมือเชิงปริมาณเราพยายามให้เขาเติมคำในช่องว่างให้น้อยที่สุดเพราะเราต้องการวัดเชิงปริมาณค่ะพอมันเป็นระบุเสร็จแล้วมันหลากหลายสมมติสัก100 อันขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ยเราคีย์กันตายเลยค่ะ นะเราพยายามทำให้ช้อยมันครอบคลุมดีกว่านะคะดังนั้นอื่นๆเราใส่ไว้ตอนช่วงต้นได้ค่ะแต่เราทำไพลอตเจอแล้วถ้าอื่นๆมันเยอะให้เราลองพิจารณาทำให้มันเป็นช้อยขึ้นมานะคะอันนี้เช่นเดียวกันกับที่นี้พูดถึงสัดส่วนรายได้กับรายจ่ายอย่างเงี้ยคืออะไรที่ถามแล้วเขาต้องคิดเยอะนอกจากคิดในการแปลความแล้วคิดคำนวณคิดย้อนอดีตนะเหมือนเข้าเครื่องไทม์แมชชีนอย่างเงี้ยไม่เอาค่ะนะคะมันเยอะไปเราอยากให้เขาใส่ใจกับเรื่องของข้อคำถามที่มันสำคัญมากกว่านะคะอยากให้เขาไปคิดเยอะมากๆนะคะอย่างเช่นสมมุติเราจะถามเรื่องการใช้บริการของ low cost airline แบบเนี้ยเราบางทีเราไปถามอะไรแบบเขาใช้บริการครั้งแรกเมื่อไหร่เพื่อเราจะคำนวณว่าเขาเป็นลูกค้ากี่ปีอันนี้ยากไปนะทำเป็นช่องไปเลยดีกว่าท่านเริ่มท่านใช้บริการlow cost airline มาเป็นเวลานานเท่าไหร่แล้วก็มีช่องนะคะ0 ถึง 1 ปี 1 ถึง 5 ปีอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าง่ายกว่านะคะไม่ต้องไปถามแบบเอาเวลาเอาวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เขาต้องคิดนะคะหรือบางทีมันระยะเวลายาวเกินไปในรอบ10 ปีที่ผ่านมานะ10 ปีที่ผ่านมาก็อึ้งแล้วใช่ไหมนะอึ้งกิมกี่แล้ว10 ปีนะเรื่องปีที่แล้วบางทียังลืมเลยนะคะแล้วถามว่าใช้ไปเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่อีกนะคะถามเป็นจำนวนครั้งก็ไม่ได้ถามเป็นจำนวนเงินอีกนะคะอย่างที่บอกรายจ่ายเป็นส่วนที่เราชอบลืม
นะคะใช่ค่ะพี่สุจินนะคะเป็นคำถามรอบ3เดือนถูกต้องค่ะนะคะบางทีถ้าของมันซื้อบ่อยเนี่ยเอาแค่เดือนเดียวด้วยซ้ำค่ะในเดือนที่ผ่านมานะคะก็มีค่ะถ้าเราใช้แบบลูกค้าสายแข็งจริงๆนะคะเพื่อทำให้เขาใช้ความคิดความจำให้น้อยที่สุดค่ะนะคะอันนี้ช่วยแบบแบ่งเบาภาระคนตอบแบบสอบถามนะคะแล้วก็อีกคำหนึ่งบางทีนี้ก็เรียกคำว่า low cost ใช่ไหมคะหรือ Air Asia หรืออะไรพวกนี้ก็ตามคือlow cost เราก็ต้องมาดูอีกคำพวกนี้มันเป็นคำที่ทุกคนเข้าใจไหมมันต้องไม่คลุมเครือนะคะเดี๋ยวนี้ลองแก้ตัวคำถามนี้ดูค่ะนะแน่ดูดีขึ้นไหมคะดูดีขึ้นไหมคะเราพยายามแก้แล้วนะ ถ้าไม่ดีบอกได้ลืมไปเรามีเอฟเฟกต์ ไม่ดีบอกได้เราพยายามแก้นะเราก็ใส่สายการบินชั้นประหยัดไม่ใช่ชั้นประหยัดใจการบินประหยัดอย่างนี้ได้ไหมอะ หรือใช้ low cost เลยอันไหนเข้าใจกว่าเห็นไหมคะเรื่องความยากในง่ายอะบางอย่างเราคิดว่ามันง่ายเนาะสายการบิน low cost แต่ความเป็นจริงเราก็ไม่รู้เขาเข้าใจตรงกันหมดไหมนะคะบางคนก็ใช้วิธีการไปเกริ่นนะคะว่าการวิจัยนี้จะสอบถามเกี่ยวกับสายการบิน low cost อันได้แก่แอร์เอเชียนกแอร์นะคะไทยสมายคือระบุไว้เลยระบุกรอบไว้เลยให้คนตอบเขานึกถึงสิ่งนั้นแล้วเขาเข้าใจเลยว่า low cost คืออะไรเพราะกลัวเขาไม่เข้าใจนะคะอันนี้ในแก้เป็นประหยัดเราก็ยังดูน่าเกลียดเนาะดูแบบไม่ไหวอะเนาะนะคะนะลองคิดคำดูนะคะแล้วเห็นไหมคะตัว choice นะคะตัว choice เราก็พยายามทำ choice ให้มันไม่ overlap กันนะคะแต่บางคนบอกว่าไอ้คำว่ามากกว่านี่เป็นตัวทำให้คลุมเครืออีกเหมือนกันนะคะเพราะบางทีคนตอบไปถามเห็นเลข10ตอบละนะแต่จริงๆเลข10อาจจะอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะยังไงดีมากกว่า10ครั้งขึ้นไปเข้าใจตรงกันไหมว่า11ครั้งอยู่ตรงนี้แต่10ครั้งต้องอยู่ตรงนี้เข้าใจไหม หรือจะบอก11ครั้งขึ้นไปจะได้ไม่มีโอกาสดูเลขแล้วติ๊กเลยเห็นไหมคะมันมีความแบบลำไยอยู่ในเรื่องนี้เหมือนกันนะเนาะนะว่าเราต้องคิดเยอะนะคะคิดเยอะว่ายังไงมันถึงเป็นคำถามชุดคำถามที่ทุกคนเข้าใจตรงกันตอบได้ชัดเจนไม่คลุมเครือนะไม่ต้องคิดมากแล้วตอบได้อย่างที่เราอยากให้เขาตอบค่ะนะคะมีคำถามอะไรไหมคะ เนาะมองแล้วมันมีความยากในง่ายมันมีความต้องคิดเยอะดังนั้นแนะนำทุกคนทุกครั้งค่ะนะคะอย่าเอาสนามจริงเป็นสนามเดี๋ยวนะ เราจะพูดเดี๋ยวพูดผิด นะคะอย่าเอาสนามจริงเป็นสนามซ้อมต้องบอกอย่างนี้นะก็คือว่าเราคิดจะเก็บ400เราก็เก็บเลยนะคะนะมันซ้อมไม่ได้นะมันดึงกลับมาไม่ได้นะไปเก็บ100แล้วพบเฮ้ยคำถามมันไม่เคลียร์นี่ว่าเฮ้ยสเกลเรายังไม่ดีว่าเฮ้ยมันมีแบบสเกลเราไม่ละเอียดพอนะเราถามจำนวนปีมันเฮ้ยมันกว้างไปอ่ะ1-10 ปี11-20เฮ้ยมันกว้างไปทุกคนเทไปอยู่1-10 ปีหมดเลยเฮ้ยเราขอกลับมาแก้ได้ไหมไม่ได้ค่ะคุณลงไป100แล้วคุณแก้ได้แต่คุณต้องทิ้ง100ที่เก็บไปเลยดังนั้นอย่าเอาสนามจริงเป็นสนามซ้อมทำไพลอตก่อนทำไพลอตคืออะไรคะนะทำสนามซ้อมมันก่อนนะคะสนามซ้อมแรกคือ1ตรวจความตรงของคำถามก่อนให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยกันตรวจว่าคำถามนี้โอเคไหมนะคะทั่วไปที่จะช่วยดูให้คือจะดูว่ามันตรงกับสิ่งที่เราอยากจะวัดไหมนะคะอย่างเช่นวัดเรื่องความภักดีแบบเนี้ยสิ่งที่คุณถามเนี่ยใช้ถามถึงความภักดีไหมเพราะแน่นอนเนี่ยที่นี้บอกเราถามความภักดีไปเลยตรงๆไม่ได้นะคะนะเพราะความภักดีมันนามธรรมมากเราอาจจะมีชุดคำถามสัก5คำถามเพื่อถามเรื่องความภักดีถูกไหมไอ้5คำถามนี้ก็จะดูว่ามันตรงไหมนะคะอันนี้ดูความตรงให้ก่อนขณะเดียวกันคำที่ใช้มันโอเคไหมล่าสุดเพิ่งตรวจแบบสอบถามนักศึกษาค่ะถาม2อย่างในเรื่องเดียวกันเลยนะถามเรื่องกายภาพของห้องพักเนี่ยท่านคิดว่าห้องพักของโรงแรมสะดวกสบายและประหยัดแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้เขาเรทเป็น interval scale เป็น Likert scale แล้วก็บอกเฮ้ยมันทั้งสะดวกสบายทั้งประหยัดมันถามครั้งเดียวได้เลยเหรอแยกข้อดีกว่านะคะก็จะคอมเมนต์เข้าไปค่ะหรือบางทีมีการถามซ้ำค่ะนะคะถามซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างเงี้ยโดยที่เปลี่ยนรูปแบบการถามไปเราก็จะบอกว่าเฮ้ยนี่มันซ้ำนะคะถามอยู่ที่เลือกที่ใดที่1พอ
นะคะนี่คือสนามซ้อมแรกสนามซ้อมที่1สนามซ้อมที่2ค่ะนะหลังจากผ่านการตรวจช่วยกันดูนะถ้าเป็นชานธุรกิจอาจจะไม่มีผู้ทรงก็คือช่วยกันดูนะคะว่าข้อคำถามมันใช้ได้สนามซ้อมที่2เอาไปลองลุยนะคะกับสัก30ก่อนนะนี่ให้ตัวเลข30ไว้เลยเป็น rule of thumb เลยทุกคนใช้ตัวเลขนี้ไปเลยค่ะเพราะอะไรนะตัวเลข30คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าแพทเทิร์นการตอบเขาเข้าใจไหมแล้วก็การกระจายในข้อต่างๆเป็นอย่างไรเหมือนที่พี่จินบอกมันมีอื่นๆสมมติว่าอื่นๆเจอสัก10ใน30อย่างเงี้ยเราเริ่มแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วอื่นๆเราต้องไปดูแล้วไปคุยดูว่าอื่นๆมันตอบอะไรบ้างเราต้องมาทำเป็นช้อยละนะคะแล้วก็30มันช่วยเราตรงที่ว่ามันใส่ SPSS ได้ค่ะหาค่า mean หาค่า SD หรือทำ regression ทำ correlation ได้นะคะแล้วอีกอย่างที่ต้องทำเลยคือนะทำ combat alpha คือความสอดคล้องภายในค่ะเพราะที่ในเล่าเรื่องความภักดีต้องวัดด้วย5ข้อจำได้ไหมคะ5ข้อนี้เราวัดความสอดคล้องภายในว่ามันวัดสิ่งเดียวกันนะคะอันนี้ใช้ได้ค่ะนะคะดู bell curve ถ้าคนแบบดู normal distribution ก็พอดูได้ค่ะว่ากระจายเป็น normal distribution ไหมนะคะอธิบายพวกเราเข้าใจค่ะ normal distribution ก็คือรูประฆังคว่ำนะคะเราคาดหวังว่าตัวแปรที่สำคัญของเราจะกระจายเป็นระฆังคว่ำนะคะเพราะอะไรเพราะการเป็นระฆังคว่ำจะมีคุณสมบัติเยอะในการทำ regression ได้นะคะเพราะมันมีการกระจายที่มากพอค่ะนะคะค่ามีนค่าอะไรต่างๆมันเป็นตัวแทนของประชากรได้นะคะมันมีทฤษฎีรองรับอยู่ ทฤษฎีที่เรียกว่า central limit theorem ค่ะ นะคะทฤษฎีนี้กล่าวว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาไปหาตัวเลขนะคะอย่างเช่นนี้อยากจะหาตัวเลขความสูงนะความสูงไม่ใช่ความสวย ความสูง ความสูงของคนไทยนะทั้งประเทศนะคะเราคงไม่มีเวลา ไม่งั้นกว่าจะหาได้เนี่ยเขาอาจจะ เราคงแย่ไปละเราคงม่องไปละนะคะไปนั่งวัดความสูงทีละคนแล้วก็ใช้วิธีสุ่มตัวอย่างค่ะนะคะแล้วก็บอกว่าถ้าสุ่มตัวอย่างได้เมื่อไหร่นะคะเราเอาสุ่มคนขึ้นมานะคะสมมติว่าเราคำนวณได้400สุ่มขึ้นมาปุ๊บ400มาวัดความสูงคุณจะพบว่าความสูงคนจะเป็นเบลเคิร์ฟแล้วก็ตรงกลางของความสูงนั้นจะเท่ากับความสูงของประชากรเป๊ะค่ะ นี่คือ central limit theorem นะคะเป็นทฤษฎีทำให้เราพยายามหาเบลเคิร์ฟนะโอ้ยพูดไปพูดมาก็เพลิน มีคำถามอื่นอีกไหมคะ นะคะมีอีกไหมชอบจังเลยวันนี้นะคะมีพี่สุจินมาช่วยตอบ นะปรบมือ นะคะนะมีคำถามอื่นเพิ่มเติมถามได้เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะโปรโมทก่อนจะไปนะคะบอกที่แล้วต้องมี product tie in นะคะเล่มนี้วางจำหน่ายแล้วนะคะที่ Shopee ค่ะนะคะไปดูได้วิจัยการตลาดค่ะอยากให้คนไทยวิจัยได้ทุกคนค่ะนะคะการค้นหาความจริงช่วยให้เราตัดสินใจค่ะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเนซ่าบอกว่าบางทีเราไม่ต้องวิจัยเต็มรูปแบบอะไรหรอกค่ะนะคะออกแบบสอบถามย่อยๆให้ลูกค้าว่าพึงพอใจกับที่มาเข้าบริการร้านเราไหมนะคะเราแค่รู้หลักการในการวิจัยก็ทำให้เราทำได้ดีขึ้นหรือได้เคยเขียนบทความดึงไว้ในบล็อกค่ะแค่แอบดูก็รู้ธุรกิจได้ค่ะแต่เราต้องรู้เทคนิคในการแอบดูค่ะ นั่นแค่แอบมองค่ะนะคะหลายคนก็ได้จากการแอบมองนะคะรู้ไหมคะคนที่คิด TikTok นะคะคนที่คิด TikTok เป็นนักสตาร์ทอัพชาวญี่ปุ่นไม่ใช่ชาวจีน นะคะซึ่งชื่อที่เมืองจีนชื่อว่าโตยินใช่ไหมคะโตยินนะคะคนที่คิด TikTok เนี่ยโตยินเนี่ยนะคะเกิดจากการแอบดูนี่แหละค่ะเขาแอบดูนะคะแต่แอบดูในแง่ของตัวเลขคนดูวิดีโอค่ะนะคะว่าคนจีนดูวิดีโอสั้นมากเลยนะคะแค่ 2-5 นาทีเท่านั้นเองนะคะแอบดูตรงนี้แหละค่ะที่เอามาคิดได้ว่าหาแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นดีกว่านะคะดังนั้นแค่แอบดูก็มีธุรกิจยูนิคอร์นได้นะคะชวนพวกเราค่ะมาทำวิจัยกันค่ะนะคะไม่ต้องเป็นเล่มของเนก็ได้เล่มของไหนก็ได้ขอให้เราเรียนรู้และทำวิจัยเราจะตัดสินใจได้เฉียบคมมากขึ้นอย่าขับรถโดยไม่มีแผนที่นะคะอย่าออกเดินโดยที่เราไม่เปิดตาค่ะนะคะดังนั้นการมีวิจัยช่วยทำให้เรามองเห็นเส้นทางที่เราจะไปได้ดีมากขึ้นขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการเข้าร่วมวันนี้